ในหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางเนินเขาและต้นไม้ที่ค่อยๆเลื่อนผ่านตามกาลเวลาและฤดูกาลมีช่างตีเหล็กผู้เฉลียวฉลาดและถ่อมตัวผู้หนึ่งครับชื่อว่าไลแซนเดอร์เขามีชื่อเสียงในการสร้างเครื่องมือและอาวุธและเขาเองก็ยังมีชื่อเสียงในด้านปัญญาที่ลึกซึ้งผู้คนจากใกล้และไกลต่างต้องการมาหาช่างตีเหล็กคนนี้เพื่อที่จะมาปรึกษาปัญหาชีวิตต่างๆครับ จนกระทั่งวันหนึ่งคนเลี้ยงแกะหนุ่มที่ชื่อว่าทัตเตียสครับมาถึงโรงตีเหล็กของไลแซนเดอร์เขาเล่าถึงปัญหาชีวิตของเขาให้ไลแซนเดอร์ฟังด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังพายุร้ายได้พัดฝูงแกะของทัตเตียสหายไปหมดเลยครับทัตเตียสเป็นเด็กเลี้ยงแกะและตอนนี้แกะของเขาไม่เหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวบ้านของเขาก็กำลังจะพังจากพายุที่มาโหมกระหน่ำที่อยู่อาศัยของเขาความสิ้นหวังนี้ทำให้ทัดเดียสเห็นแต่ความมืดมนในชีวิตหากคุณผู้ฟังเป็นทัดเดียสคุณจะรับมือกับชีวิตอย่างไรนี่จะเป็นคำแนะนำในยามที่ทัดเดียสกำลังเจอวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตครับและตอนนั้นครับทัดเดียสก็บอกเลยว่าชีวิตของข้าจะต้องสิ้นหวังอย่างแน่แท้ไม่มีทางที่จะลุกขึ้นมากลับมาใช้ชีวิตได้ดังเดิมไลแซนเดอร์ได้ยินดังนั้นครับก็เลยตอบกลับทัดเดียสไปว่าทัดเดียสเอ๋ยข้ามีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ท่านฟังกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีต้นโอ๊กต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นโอ๊กที่สูงที่สุดในโลกมันภูมิใจในความสูงส่งของมันกิ่งก้านของมันยื่นสูงขึ้นไปยังสวรรค์ในขณะที่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆมันคือต้นอ้อที่อยู่ข้างๆมันบอบบางและก็เอนไหวไปตามสายลมอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งวันหนึ่งมีพายุลูกใหญ่ได้โหมกระหน่ำมาที่แผ่นดินในตอนนั้นมีลมแรงมีฝนตกหนักต้นโอ๊กที่มันมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองตัดสินใจที่จะต่อต้านลมพายุแต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่าพายุจะไม่ลดละในที่สุดต้นโอ๊กที่ยิ่งใหญ่ก็ถูกถอนรากถอนโคนจากการพยายามที่จะต่อต้านพายุนั้นในขณะที่อีกด้านหนึ่งต้นอ้อในยามที่มันเจอพายุต้นอ้อโค้งตามลมยอมรับแรงพายุมันเลยไม่หักจนกระทั่งพายุได้พัดผ่านไปต้นอ้อก็ยังคงยืนอยู่โดยไม่เกิดความเสียหายใดๆในขณะที่ต้นโอ๊กถูกถอนรากถอนโคนและก็พังทลายไปสิ้นทัดเดียสฟังอย่างตั้งใจครับและก็คุ้นคิดถึงความหมายเรื่องราวของไลเซนเดอร์ทัดเดียสก็เลยตอบไลเซนเดอร์ไปว่าแต่ท่านไลเซนเดอร์ข้าไม่ได้แข็งแรงเหมือนต้นโอ๊กแล้วก็ไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนต้นอ้อบ้านข้าแค่ถูกท่วมท้นด้วยน้ำแล้วแกะของข้าก็เพิ่งหายไปข้ากำลังมืดมนจากสถานการณ์ชีวิตสิ่งที่ท่านเล่ามามันเกี่ยวสิ่งใดกันเล่าไลเซนเดอร์เห็นดังนั้นก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วก็ตอบไปว่าหากท่านพินิจพิเคราะห์เรื่องราวที่ข้าได้เล่าให้ท่านฟังต้นโอ๊กพึ่งพาความแข็งแกร่งจากภายนอกแต่เมื่อเผชิญกับหายนะที่ยิ่งใหญ่มันก็ล้มลงแต่ต้นอ้อรู้ถึงพลังภายในของมันที่จะปรับตัวและต้านทานมันเลยมีชีวิตรอดทัดเดียสเจ้ารู้หรือไม่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงในการมีชีวิตไม่ได้วัดอยู่ที่ความสามารถในการต่อต้านชีวิตแต่อยู่ที่ความสามารถในการยอมรับพลังภายในของเจ้าเพื่อก้าวข้ามมันเจ้ามีพลังเกินกว่าสถานการณ์พลังของจิตใจจิตวิญญาณและเจตจำนงของเจ้าอยู่เหนือกว่าสภาวะภายนอกใดๆในโลกนี้ทัสเดียสได้ดินดังนั้นก็นั่งเงียบครับซึมซับคำพูดของไลแซนเดอร์ช้าๆเขาเริ่มรู้สึกสงบเขาเริ่มมีความเต็มใจและความตั้งใจเริ่มเข้ามาแทนที่ความสิ้นหวังเขาเริ่มรู้ตัวว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างในชีวิตแกะที่หายไปบ้านที่กำลังจะพังทลายมันคือสภาวะการภายนอกที่ถึงแม้วันนี้มันจะไม่หายมันจะไม่พังแต่เมื่อถึงวันหนึ่งมันก็จะหายมันก็จะพังไปอยู่ดีทัดเดียสเริ่มมีสติเข้ามาเขาสามารถควบคุมวิธีการที่เขาตอบสนองต่อมันได้เขาสามารถสร้างใหม่รวบรวมฝูงแกะใหม่แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความยืดหยุ่นใหม่ก็ได้ทัดเดียสเห็นดังนั้นก็รีบขอบคุณเลยครับบอกไลแซนเดอร์ว่าท่านข้ารู้แล้วว่าชีวิตของเรานั้นบางครั้งเราก็ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แต่โลกภายในของเรามีอำนาจเหนือมันเราสามารถใช้สิ่งนี้ตอบสนองต่อสภาวะการภายนอกได้ท่านทำให้ข้ามองเห็นสัจธรรมของชีวิตเป็นพระคุณยิ่งนักปัญญาของ
ไลเซนเดอร์ครับช่างตีเหล็กคนนั้นแสดงให้เห็นว่าในหัวใจทุกดวงมีความแข็งแกร่งคุณผู้ฟังครับเราทุกคนหลายครั้งเจอสภาวะการในชีวิตที่ไม่สามารถควบคุมได้มันทำให้เราโกรธมันทำให้เราเครียดบางครั้งทำให้เราเกิดความอิจฉาทำให้เราเกิดความอยากที่ไม่รู้จักพอแต่จริงๆแล้วเรามีอำนาจเหนือสภาวะการภายนอกเหล่านั้นทั้งสิ้นครับถ้าเราฝึกภายในนี่คือจุดเริ่มต้นของปรัชญาสโตอิกที่เราจะมาพูดคุยกันครับใน The Philosophy เอพิโซดนี้ผมเริ่มต้นมาด้วยเรื่องเล่าเป็นเรื่องของปรัชญาสโตอิก You have power over your mind not outside event เรามีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกหากท่านตระหนักถึงสิ่งนี้ท่านจะพบกับความแข็งแกร่งหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ศึกษาปรัชญาสโตอิกนะครับโดยเฉพาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจะมีผู้นำทางปรัชญานี้หลายท่านที่เราได้ยินชื่อกันเช่นท่านมาร์คัสออเรเลียสอิปิเตตัสเซเนการวมไปถึงยังมีอีกหลายคนที่ผมไม่ได้กล่าวมาปรัชญาสโตอิกมาจากฝั่งตะวันตกครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงก่อนคริสต์ศักราชประมาณ 400-500 ปีในยุคนั้นเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มหยุดเดินทางหาของป่าล่าสัตว์แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานมันทำให้มนุษย์ได้มีเวลากลับมาคบคิดทบทวนว่าชีวิตคืออะไรการใช้ชีวิตที่ถูกต้องควรเป็นแบบไหนมนุษย์เริ่มมีการคิดเชิงปรัชญามากขึ้นและปรัชญาสโตอิกก็เป็นหนึ่งในปรัชญาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นบทเรียนเหล่านี้ครับจะทำให้ท่านมีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงปรัชญาสโตอิกเหล่านี้จะมอบบทเรียนให้ท่านกลายเป็นผู้อยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆในชีวิตสิ่งแรกที่เราจะมาพูดถึงกันครับอมอร์ฟาติการยอมรับชะตาชีวิตของท่านสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับในการมีชีวิตใครก็ตามที่ไม่ยอมรับในโชคชะตาชีวิตย่อมถูกชีวิตบงการและทำลายอยู่วันยันค่ำหากทุกท่านฟังปรัชญาสโตอิกหรือศึกษาสิ่งนี้มาคำว่าอมอร์ฟาติจะเป็นสิ่งแรกๆที่เราได้ยินไม่ว่าท่านจะเป็นใครมีอายุเท่าไหร่มีโชคชะตาชีวิตที่น่าอภิรมย์มากน้อยเพียงใดท่านก็จะต้องยอมรับชะตาชีวิตเพราะทุกอย่างมีเหตุผลที่เกิดขึ้นเสมอครับนี่คือคำนิยามของอมอร์ฟาติปรัชญาสโตอิกจะสอนให้ท่านยอมรับว่าในชีวิตมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ท่านไม่ได้มีอำนาจไปควบคุมสภาพอากาศการกระทำของผู้อื่นหรือแม้แต่เหตุการณ์การสูญเสียที่ท่านไม่คาดคิดการไปพยายามควบคุมสิ่งเหล่านี้ต่างหากจะนำมาซึ่งความเครียดและความทุกข์ดังนั้นการปล่อยให้มันเป็นไปคือใบเบิกทางครับสู่ความสงบสุขอมอร์ฟาติหมายถึง love of fate หรือความรักในโชคชะตาครับมันเป็นหลักการของสโตอิกที่สนับสนุนให้เรายอมรับทุกสิ่งในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีแต่ทั้งหมดเกิดขึ้นเพื่อท่านครับทั้งหมดเลยมันสอนให้เรายอมรับสถานการณ์ของเราและมุมมองในแต่ละประสบการณ์ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งของเอพิเทตัสครับเอพิเทตัสเขาเป็นทาสและกำลังเผชิญกับความยากลำบากในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเขากำลังพบอิสรภาพในความสามารถที่จะยอมรับโชคชะตาและเลือกวิธีการตอบสนองของเขาในยามที่เขาต้องกลายเป็นทาสความคิดนี้ช่วยให้เขาได้เปลี่ยนอุปสรรคกลายเป็นโอกาสในการเติบโตหรือแม้แต่โซเครติสครับโซเครติสขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ตั้งคำถามได้ฉลาดและเป็นคนที่ลุ่มลึกในการถกเรื่องปรัชญาชีวิตแต่จุดจบของโซเครติสก็คือเขาถูกตัดสินให้รับการประหารด้วยการดื่มยาพิษอาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องของการเมืองหรือการไม่พอใจของคนที่มีอำนาจปกครองในดินแดนนั้นโซเครติสก็เลยต้องดื่มยาพิษครับแต่ทุกท่านครับสิ่งที่โซเครติสทำในตอนที่รู้ตัวแล้วว่าจะถูกประหารเขาไปนั่งถกปรัชญาต่อครับพอเขาถกปรัชญากับลูกศิษย์ของเขาเขาไม่ได้เกิดความกลัวเขายังบอกอีกว่าชีวิตที่ขาดการพิจารณาไต่ตองมันก็ไม่ได้ควรค่าที่จะมีชีวิตอยู่พอเขาถกปรัชญาจบเขาก็ดื่มยาพิษและเขาก็จากไปความตายทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขามีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คืออมอร์ฟาติทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีเหตุผลและมีความดีงามในแบบฉบับของมันอยู่เสมอดังนั้นมาร์คัสออเรเลียสก็ได้สรุปคำกล่าวนี้ไว้ครับ accept the things to which fate binds you
and love the people with whom fate brings you together ยอมรับสิ่งที่โชคชะตานำมาให้แก่ท่านรักคนที่โชคชะตานำมาให้ท่านได้พบความรู้สึกนี้จะสนับสนุนให้ท่านโอบกอดชีวิตอย่างเต็มที่และพบความงดงามในทุกประสบการณ์ชีวิตนี่คือแก่นสำคัญของสโตอิกก็ว่าได้ครับอมอร์ฟาติผมเลยอยากจะให้คุณผู้ฟังลองทบทวนดูว่าในตอนนี้โชคชะตาของท่านที่ท่านกำลังเจออยู่ไม่ว่าบางท่านจะมองว่ามันเป็นโชคร้ายหรือโชคดีก็ตามท่านโอบรับหรือยินดีกับโชคชะตานั้นมากน้อยแค่ไหนครับเท่านั้นเลยครับหากใครก็ตามที่ยินดีโอบรับโชคชะตาชีวิตของตัวเองจักรวาลจะส่งมอบความสุขให้กับคนผู้นั้นครับอันนี้คือปรัชญาข้อที่หนึ่งของสโตอิกนะครับข้อที่สอง control your power you have to control this because if you don't you will be the slave of your fate ท่านจงควบคุมพลังอำนาจของท่านท่านเป็นนายเหนือพลังในตัวท่านจงควบคุมมันมิฉะนั้นท่านจะกลายเป็นเฉลยของมันเสียเองจะมีคำกล่าวหนึ่งของปรัชญาสโตอิกที่ผมใช้บ่อยครับ You have power over your mind not outside events realize this and you will find strength ท่านมีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกนี่คือคำสอนที่สำคัญอย่างยิ่งของสโตอิกครับในการควบคุมความคิดและปฏิกิริยาก่อนตอบสนองต่อสิ่งใดๆหากเอา The Seven Deadly Sin มาประยุกต์ใช้นะครับสภาวะมืดที่เราจะต้องเอาชนะแล้วจะพ่ายแพ้ไม่ได้เด็ดขาดจะมีอยู่7อย่างได้แก่ความหยิ่งความโกรธความโลภความริษยากิเลสตัณหาความขี้เกียจและความตะกละเมื่อใดก็ตามที่เราตอบสนองสิ่งต่างๆภายใต้สภาวะมืดทั้ง7เราจะโดนชีวิตลงโทษครับเราจะไม่มีความสุขเราจะรู้สึกผิดเราจะรู้สึกละอายถ้าเป็นบางตำราก็คือการละอายต่อบาป7สภาวะนี้ครับคือสิ่งที่ท่านจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดและการที่เราจะเอาชนะเจ้าสภาวะมืดทั้ง7นี้ได้สถานการณ์ภายนอกไม่สามารถมาจัดการได้ครับแต่มันขึ้นอยู่กับการฝึกสภาวะภายในของเราเองถ้าเราไม่ฝึกมันจะมีโอกาสสูงเกือบ 100% ที่เราจะพ่ายแพ้ให้กับ1ใน7สภาวะมืดนี่ครับทุกท่าน7สภาวะนี้ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้ลองจินตนาการถึงพายุที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ข้างนอกลมพัดแรงและฝนตกหนักแต่ภายในบ้านของท่านปลอดภัยและกำลังได้รับการปกป้องมันก็เป็นเช่นเดียวกับการที่คนคนหนึ่งมีจิตวิญญาณภายในที่แข็งแกร่งไม่ว่าภายนอกนั้นจะมีพายุจะมีมรสุมจะมีความมืดเยอะขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าภายในของเขาแกร่งก็แสดงว่าบ้านของเขาพร้อมที่จะรับพายุในทุกประเภทครับอย่าผัดผ่อนที่จะฝึกโลกภายในของท่านครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญาสโตอิกปรัชญาพุทธปรัชญาของฝั่งคริสต์หรือแม้แต่ปรัชญาใดๆก็ตามล้วนจะให้คนของเขากลับมาอยู่ในโลกภายในเพราะมันคือบ้านที่ป้องกันได้ทุกพายุครับหลักการนี้จะส่งเสริมการตระหนักรู้ในตนเองรวมไปถึงการมีสติก่อนที่ท่านจะตอบสนองต่อสิ่งใดๆลองทำให้แน่ใจว่าท่านไม่ได้ตอบสนองภายใต้สภาวะมืดทั้ง7ที่ผมได้กล่าวไปนะครับ Rule your mind or it will rule you จงควบคุมจิตใจของท่านหรือมิฉะนั้นท่านก็ปล่อยให้มันควบคุมท่านเสียต่อไปครับเราจะมาดูที่ปรัชญาข้อที่3ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะไม่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ท่านจะไม่มีศัตรูตรงกันข้ามท่านจะได้ใช้เวลาไปอย่างคุ้มค่าและท่านก็จะมีมิตรภาพที่คอยต้อนรับท่านไปทุกหนแห่ง Waste no more time arguing what a good man should be one อย่าเสียเวลาถกเถียงกับใครว่าคนดีควรมีลักษณะเป็นอย่างไรท่านนั่นแหละจงเป็นคนดีเสียเองจงอย่าได้ใช้เวลาของท่านไปถกเถียงว่าคนที่ดีควรเป็นแบบไหนอะไรถูกอะไรผิดเพราะทุกคนต่างมีความเชื่อและมีอัตตาเป็นของตัวเองแต่ท่านนั่นแหละจงปฏิบัติเป็นคนดีเสียเองและท่านจะชนะใจผู้คนโดยที่ไม่ต้องเอ่ยถ้อยคำการถกเถียงใดๆออกมานี่คือหนึ่งในคำกล่าวของท่านมาร์คัสออเรเลียสครับอย่าได้ไปเถียงกับใครเลยว่าคนดีจะต้องเป็นแบบไหนการใช้ชีวิตแบบไหนถูกต้องหยุดเอาสิ่งนี้ไปเถียงกับคนอื่นเลยเพราะมันไม่ได้ผลการที่จะทำให้มันได้ผลก็คือท่านทำให้พวกเขาเห็นเป็นตัวอย่างเมื่อพวกเขาเห็นแล้วว่าการที่ท่านใช้ชีวิตแบบนั้นท่านประสบความสำเร็จท่านได้ดิบได้ดีอีกหน่อย
ท่านจะกลายเป็นแรงบันดาลใจของพวกเขาแทนที่จะพูดคุยเกี่ยวกับคุณธรรมเช่นความซื่อสัตย์หรือความเมตตาเราควรลงมือทำจริงคำกล่าวนี่ครับเน้นการกระทำมากกว่าคำพูดเพราะสุดท้ายแล้วคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดและไม่มีใครถกเถียงได้คือคำพูดที่ถูกสะท้อนผ่านการกระทำที่เกิดผลลัพธ์เป็นความสำเร็จนั่นเองนี่คืออีกคำกล่าวหนึ่งนะครับเรามาที่ข้อที่ 4 We are more often frightened than hurt and we suffer more in imagination than in reality ในชีวิตของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปเรามักจะหวาดกลัวมากกว่าที่จะเจ็บปวดและเราต้องทนทุกข์ทรมานในโลกแห่งจินตนาการมากกว่าโลกแห่งความเป็นจริงนี่คืออีกความจริงหนึ่งที่ลึกซึ้งที่ปรัชญาสโตอิกได้ถ่ายทอดมาครับเราจะมีอยู่สองฝั่งนะครับความหวาดกลัวคือสิ่งที่เราไปอยู่กับมันมากกว่าที่เราจะเจ็บปวดและหลายครั้งเราทนทุกข์ทรมานกับความหวาดกลัวในจินตนาการมากกว่าที่จะเจ็บปวดในชีวิตจริงครับจึงพูดได้อีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่แล้วความกลัวมันทำร้ายเรามากกว่าความเจ็บปวดจริงๆเสียอีกจินตนาการอันดำมืดของเราพาเราไปสู่ความทุกข์ได้ง่ายกว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นหายนะจริงๆเสียอีกในปรัชญาสโตอิกครับผมจะขอนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังและจะเป็นภาพสะท้อนในชีวิตได้ชัดเจนมากว่าส่วนใหญ่แล้วความทุกข์ในชีวิตมันเกิดขึ้นจากไหนในชีวิตของมนุษย์ครับสมมติว่าคุณกำลังเดินอยู่ท่ามกลางป่าแห่งหนึ่งป่าแห่งนั้นมีต้นไม้เขียวชอุ่มมีหญ้าที่คอยพลิ้วไหวไปตามกระแสลมแต่ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งจะมีใครสักคนยิงธนูสักดอกหนึ่งมาใส่ตัวท่านและมันเป็นธนูที่ท่านรู้สึกว่าโอ้โหเจ็บมากหลายครั้งจะมีใครก็ไม่รู้ยิงธนูมาใส่ท่านและท่านก็ไม่สามารถควบคุมและบางครั้งก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่แต่สิ่งที่มันน่าแปลกประหลาดอย่างยิ่งก็คือคนคนนั้นที่กำลังเดินเล่นอยู่ในป่าแล้วโดนธนูยิงเขากลับหยิบลูกธนูที่มันอยู่ที่พื้นแล้วก็เอามาทิ่มตัวเองอีกรอบหนึ่งคนคนนั้นเขาดูเป็นคนโง่เขลาไหมครับทุกท่านดูเป็นคนแปลกใช่ไหมครับแต่หลายครั้งเราก็ทำแบบนั้นครับหลายครั้งปัญหาในชีวิตหายนะอุปสรรคอาจจะมาจากใครบางคนหรือบางครั้งอาจจะมาจากเราเองแล้วมันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเอาใจไปคิดไปยึดติดแล้วก็ไปเครียดแค้นแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ภายใต้สภาวะมืดทั้ง7มันก็ไม่ต่างจากการที่เราหยิบลูกธนูที่มันตกอยู่ที่พื้นแล้วก็เอามาทิ่มตัวเองเป็นดอกที่2บางครั้งเราก็ทำแบบนั้นจริงๆครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าจริงๆแล้วความเจ็บปวดในชีวิตกับความทุกข์มันคนละอย่างกันความเจ็บปวดรักษาให้หายได้แต่ความทุกข์อยู่ที่ว่าท่านจะสร้างมันหรือเปล่าและถ้าท่านสร้างขึ้นมาท่านบางทีมันอาจจะอยู่กับท่านนานกว่าความเจ็บปวดซะอีกความทุกข์ครับธนูดอกที่2นั้นระวังอย่าเอาธนูดอกที่2มาทิ่มแทงตัวเองผมชอบคำกล่าวหนึ่งของเจสุสที่ได้กล่าวเอาไว้หากมีใครสักคนเดินมาตบแก้มข้างหนึ่งของท่านจงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาหากมีใครสักคนขโมยของของท่านไปจงมอบสิ่งนั้นให้เขาหากมีใครสักคนขออะไรบางอย่างจากท่านจงให้เขาไปแต่ถ้ามีใครสักคนมาขออะไรจากท่านเพิ่มมาอีกก็จงให้เขาเพิ่มไปและท่านจะพบกับความสุขและจะไปสู่ดินแดนแห่งสันติสุขนี่คือประโยชน์ที่ผมชอบมากเลยอยากจะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับเพราะถ้าไม่พูดถึงสิ่งนี้คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเพราะสุดท้ายแล้วความเจ็บปวดความทุกข์ทั้งหมดมันมาจากอัตตาของเราอัตตาของเราพาเราไปยึดติดกับสิ่งนั้นไปยึดติดกับสิ่งนี้เราก็เลยทุกข์นั่นเองครับสิ่งนี้ในช่วงหลังๆมาผมอาจจะเริ่มพูดในหนังสือ The Power of Now แล้วก็เรื่องราวของการอยู่กับปัจจุบันอัตตาของเราครับทำให้เราหลุดออกไปจากปัจจุบันนั่นเองเรามาดูปรัชญาข้อที่ 5 The best revenge is not to be like your enemy การแก้แค้นที่สูงส่งที่สุดที่ท่านควรกระทำแต่ศัตรูของท่านคือการไม่เป็นในสิ่งที่เขาเป็นนี่คืออีกคำสอนหนึ่งของสโตอิกครับหากท่านมีศัตรูในชีวิตหรือมีใครที่ทำให้ท่านเจ็บปวดแล้วท่านรู้สึกเครียดแค้นเขาวิธีแก้แค้นที่ดีที่สุดและเลิศเลอที่สุดก็คือการไม่เป็นในแบบที่เขาเป็นเท่านั้นแหละครับทุกท่านหากท่านไม่ได้เป็นในแบบที่ศัตรูท่านเป็นท่านก็จะแตกต่างจากเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านวางตัวดีกว่าเขาพัฒนาตัวเองมากกว่าเขาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้อย่างสูงส่งมากกว่าเขา
นั่นคือการแก้แค้นที่เลิศเลอที่สุดจึงสรุปได้อีกอย่างหนึ่งครับอย่าใช้เวลาไปกับการแก้แค้นใครด้วยอารมณ์หรือแก้แค้นใครด้วยโทสะเพราะมันจะก่อเกิดผลเสียกับผู้ที่ตัดสินใจทำเสียเองเรามาดูที่ข้อที่6เป็นคำกล่าวที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งครับ Life is very short and anxious for those who forget the past, neglect the present, and fear the future. ชีวิตจะเป็นสิ่งที่ขมขื่นเสมอสำหรับผู้ที่หลงลืมอดีตละเลยปัจจุบันและวิตกกังวลกับอนาคตใครก็ตามที่หลงลืมอดีตไม่จำที่มาที่ไปของตัวเองละเลยปัจจุบันก็คืออยู่กับปัจจุบันไม่เป็นไม่รู้จักขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีและวิตกกังวลกับอนาคตอยู่ตลอดเวลาวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรสิ่งนั้นจะเป็นไปในแบบที่เขาปรารถนาหรือไม่มนุษย์แบบนี้จะไม่มีทางค้นพบกับความสุขชีวิตของพวกเขาจะเป็นสิ่งที่ขมขื่นเสมอในด้านตรงกันข้ามครับใครที่ยอมรับอดีตถ่อมตัวกับอดีตที่มาที่ไปของตัวเองยอมรับปัจจุบันรู้จักขอบคุณอยู่กับปัจจุบันเป็นมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวแล้วก็พินิจพิเคราะห์พิจารณาไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเพราะเป็นสิ่งที่เขายังไม่อาจสามารถควบคุมได้อาจจะวางแผนได้แต่ก็รู้ว่าแผนนั้นไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนมนุษย์ผู้นี้จะพบแต่ความสุขสันติสุขและความสำราญใจครับทุกท่านนี่คืออีกคำกล่าวหนึ่งจากสโตอิกอันนี้เป็นอีกประโยคหนึ่งที่อยากมาชวนคิดกัน No person has the power to have everything they want but it's in their power not to want what they don't have ไม่มีใครมีอำนาจที่จะมีทุกสิ่งที่เขาต้องการแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในอำนาจของเขาเสมอสิ่งนั้นมันคืออำนาจในการที่จะไม่ต้องการสิ่งที่พวกเขาไม่มีและนำสิ่งที่พวกเขามีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในคำสอนของสโตอิกนะครับสมมติว่าคุณต้องการสิ่งใดมากๆเลยอาจจะเป็นสิ่งของอาจจะเป็นใครสักคนที่คุณต้องการเขามากๆปรัชญาสโตอิกก็จะมาบอกคุณว่าวิธีตอบสนองความต้องการที่ดีที่สุดไม่ใช่การที่คุณไปได้สิ่งนั้นมาแต่เป็นการที่ตัวคุณนั่นแหละกลับมาโลกภายในแล้วก็ทำอย่างไรก็ได้ให้คุณหยุดปรารถนาถึงสิ่งนั้นแล้วก็มาใส่ใจในสิ่งที่มีเท่านั้นเลยครับสำหรับปรัชญาสโตอิกนั่นคืออำนาจที่สูงส่งมากเพราะความโลภบางครั้งก็ไม่ควรระงับด้วยการได้มันมาหรือการสนองความโลภครับแต่มันควรระงับด้วยการกลับมาจดจ่อกับสิ่งที่มีเพราะสิ่งนี้มันสำคัญอย่างยิ่งมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่จะมีความปรารถนาตลอดเวลาใช่ไหมครับจะมีความต้องการเรื่อยๆเมื่อเราได้สิ่งนั้นมาสิ่งใดก็ตามที่เราต้องการเดี๋ยวเราก็จะหาสิ่งอื่นมาเป็นความต้องการใหม่อีกดังนั้นครับสุดท้ายแล้วความคาดหวังจะเพิ่มขึ้นเสมอแต่ความสุขมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นตามความคาดหวังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราคาดหวังน้อยลงความสุขมันจะเพิ่มขึ้นตามครับเรามาถึงประโยคที่7 If a man knows not which port he sails no wind is favorable หากชายผู้นั้นมิรู้ว่าจะนำเรือไปเทียบท่าแห่งหนใดการมีลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายชีวิตไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตด้วยจุดมุ่งหมายอะไรการมีโอกาสการมีกัลยาณมิตรที่ดีก็ไม่ได้ช่วยสิ่งใดข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายชีวิตครับทุกท่านปรัชญาสโตอิกจะให้ความสำคัญในเรื่องของการมีชีวิตในแบบที่ตนต้องการตัวตนที่ดีที่สุดหรืออีกคำกล่าวหนึ่งคือยูไดโมเนียนะครับจุดประสงค์ของชาวสโตอิกคือการเป็นยูไดโมเนียหรือถ้าเป็นภาษาสากลคือ the best version of self ตัวตนที่ดีที่สุดของท่านที่ท่านปรารถนาและท่านรู้ว่าท่านสามารถเป็นได้คนคนนั้นควรจะเป็นอย่างไรจุดมุ่งหมายปณิธานการใช้ชีวิตของเขาควรจะทำสิ่งใดให้กับโลกหรือสังคมได้บ้างการรู้ในคำถามเหล่านี้ที่ผมได้ถามไปจะทำให้ท่านเข้าใกล้ยูไดโมเนียครับและมันคือจุดสูงสุดของชาวสโตอิกเลยก็ว่าได้หากไม่รู้ว่าท่านจะพาเรือแห่งชีวิตไปเทียบท่าแห่งหนใดการมีลมที่แรงก็ไม่ได้ช่วยอะไรการมีเข็มทิศก็อาจจะทำให้ท่านหลงทางอยู่ดีเรามาที่ประโยคสุดท้ายครับปรัชญาสโตอิกนี้คือผมอยากนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วก็ค่อยๆคิดตามผมจะไม่ได้ใส่บทสรุปอะไรลงไปเยอะมากเพราะผมเชื่อว่าพอมันเป็นปรัชญาแนวความคิดของเรา
ก็จะสามารถตกผลึกมาได้ด้วยในแบบฉบับของเราเอง Don't seek for everything to happen as you wish you could but rather wish that everything happens as it actually will then your life will flow well อย่าปรารถนาที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นดังที่ท่านต้องการแต่จงปรารถนาให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นแล้วชีวิตท่านจะพบแต่ความราบรื่นอันมหัศจรรย์ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งปิดท้ายปรัชญานี้นะครับชื่อว่าชายผู้ฝืนชะตาธรรมชาติกาลครั้งหนึ่งครับมีชายผู้หนึ่งได้ปลูกที่พักอาศัยของตัวเองใกล้ๆอยู่กับแหล่งน้ำซึ่งแหล่งน้ำนั้นก็จะมีสายน้ำที่ไหลมาจากภูเขาคอยไหลอยู่ตลอดเวลาแล้วเผอิญครับชายผู้นี้อยากจะทำนบกั้นน้ำก็เลยเอาหินจำนวนมากเลยมาวางกั้นสายน้ำให้น้ำมันมากองๆกันเขาก็เริ่มทำครับพอทำมาถึงจุดหนึ่งทำนบนั้นก็เสร็จน้ำก็ถูกกั้นกลายเป็นบ่อแต่เผอิญครับพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆน้ำมันเริ่มแรงขึ้นเพราะมันโดนกั้นไว้เยอะชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะเอาหินจำนวนมากขึ้นมากั้นบ่อน้ำนั้นพอเวลาผ่านไปอีกน้ำมันก็เริ่มแรงขึ้นอีกแรงดันมันก็เริ่มสูงขึ้นอีกชายผู้นั้นก็เริ่มเอาหินจำนวนมากแล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับเอามากั้นน้ำนั้นต่อจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเขื่อนแตกครับหินเหล่านั้นกระจายแล้วน้ำที่มันโดนกั้นเยอะๆก็เปรียบเสมือนพลังที่อัดอั้นกระจุยกระจายท่วมบ้านของชายคนนั้นท่วมที่อยู่อาศัยท่วมผืนนาท่วมพืชพันธุ์ทั้งหมดที่เขาได้ปลูกมาหากชายคนนั้นปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นเขาก็คงไม่ต้องมาเจอหายนะแต่เพราะเขาตัดสินใจที่จะไปฝืนธรรมชาติเฉกเช่นดังน้ำซึ่งเป็นธรรมชาติอันสูงส่งมันสร้างชีวิตแล้วมันก็ทำลายทุกสิ่งได้ก็เลยกลับกลายเป็นว่าการฝืนชะตานั้นทำลายทุกสิ่งที่ชายคนนั้นมีและบางครั้งเราก็เป็นเหมือนชายคนนั้นที่เอาหินมากั้นธรรมชาติและคนที่แพ้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับเราเองเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งเราก็ไม่ควรไปฝืนในสิ่งที่ไม่ควรจะฝืนหลายครั้งชีวิตจะไม่ได้มอบในสิ่งที่ท่านปรารถนาแต่ชีวิตจะมอบในสิ่งที่เหมาะกับสิ่งที่ท่านเป็นครับสมมติผมปรารถนาเงินแต่ความคิดของผมนี่คือยากจนเลยครับชีวิตของผมนี่การใช้ชีวิตไม่ได้เข้าใกล้ความสำเร็จเลยและอยู่ดีๆผมได้เงินมาทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าเงินนั้นมันจะหมดไปเร็วขนาดไหนผมอาจจะไปก่อหนี้เพิ่มด้วยก็ได้จักรวาลก็อาจจะเลือกปกป้องผมด้วยการไม่ให้ผมรวยไม่ให้ผมประสบความสำเร็จเพราะผมยังใช้ชีวิตแบบคนล้มเหลวอยู่เลยทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วครับนี่ก็คือปรัชญาข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้จากสโตอิกนะครับนี่เป็นปรัชญาสั้นๆที่มีเรื่องเล่าบางส่วนที่ให้คุณผู้ฟังได้คิดตามและสุดท้ายนะครับขออนุญาตส่งมอบสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากหนังสือเล่มแรกของผมเองครับ The Greatest Version of Mine ด้วยความที่ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือหลายเล่มแล้วก็มีความฝันอย่างหนึ่งคืออยากมีโอกาสได้เขียนหนังสือและส่งต่อความรู้ให้กับคุณผู้ฟังหนังสือเล่มนี้จะเป็นบทเรียนการพัฒนาตัวเองที่ท่านสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยครับไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาในสิ่งใดก็ตามความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของเงินมันรวมไปถึงจิตวิญญาณสุขภาพหรือวิถีชีวิตที่ท่านใช้ในทุกๆวันมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราทำแต่มันมีอิทธิพลมหาศาลและบทเรียนเหล่านั้นครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะมีโอกาสได้ส่งต่อหนังสือเล่มนี้ให้กับทุกท่านครับและส่วนหนึ่งก็ต้องขอสารภาพว่าหนังสือเล่มนี้จริงๆผมใช้เวลาเขียนตั้งแต่ประมาณปี2ปีที่แล้วรูปแบบการเขียนด้วยความที่เป็นหนังสือเล่มแรกผมเลยอยากได้คำติชมจากทุกท่านนะครับว่าสามารถปรับแก้ตรงไหนหรือพัฒนาตรงไหนได้ดีขึ้นบ้างเพราะผมเชื่อว่าในตัวศิลปะตัวนี้ผมชอบเรียกว่าเป็นงานศิลปะยังมีหลายจุดที่ผมสามารถพัฒนาได้และผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานั้นครับและทุกท่านสามารถสั่งซื้อตำราการพัฒนาตัวเอง The Greatest Version of Mine ได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับแต่ผมจะขออนุญาตวางลิงก์ไว้ข้างล่างและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ